ห้องสมุดหลังไมค์โดยรัศมีมณีนินและจิตรินเมฆเหลืองสวัสดีค่ะเข้าสู่อาณาจักรจินตนาการกับห้องสมุดหลังไมค์กันอีกครั้งนะคะกับเรไรไลลาสองสีพี่น้องที่พาคุณเที่ยวท่องไปในโลกแห่งวัยเยาว์ไลลาเด็กชาวเมืองเรไรเด็กบ้านป่าเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็มีคืนวันที่สวยงามนะคะอ่านเรื่องนี้เย็นๆสบายๆไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเป็นพิเศษต้องค่อยๆฟังค่อยๆซึมซับค่ะเป็นอีกบรรยากาศเป็นอีกรสที่แตกต่างไปจากนวนิยายเรื่องสั้นบทกวีเป็นหนังสือที่ต้องตั้งอกตั้งใจอ่านนะคะนอกจากเรื่องราวก็มีรสชาติอันไพเราะในถ้อยคำให้เราได้ดื่มด่ำฟังเรื่องนี้ต้องฟังแบบมีสมาธิพอสมควรค่ะฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะแลกเปลี่ยนกันได้เพราะนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ห้องสมุดหลังใหม่เนี่ยนำบทกวีมานำเสนอติดต่อกันได้ที่ Facebook รัศมีมณีนินนะคะส่งตรงมาถึงผู้จัดค่ะ RASAMEMANEENIL นะคะส่งคำขอเป็นเพื่อนมาแล้วก็ส่งข้อความมาทางกล่องข้อความว่าเป็นแฟนรายการนะคะวันนี้จะพาคุณไปพบกับดอกอุตภิษค่ะคุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมคะดอกอุตภิษที่เขาบอกว่ามันเหม็นดูเป็นดอกไม้ที่อาภัพเนาะแล้วก็จะไปพบกับดอกทองกวาวอันนี้ก็อาภัพนะเพราะว่าชื่อของดอกทองกวาวเนี่ยถูกใช้มาเป็นคำด่าผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นพาไปพายเรือกับเรไรไลลาเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดมดอกอุตภิษด้วยกันเลยนะคะกับบทที่ชื่อว่าอุตภิษค่ะวิดเหยียบเจ้าแล้วยังดีณที่ยังสวยจังนามใดหนาข้าอยากถามอยู่แทบเท้าต่ำต้อยแท้แต่แสนงามเอ็นดูอยากรู้นามจะถามใครบ่ายคล้อยแล้วเรไรยังไม่มาตายายไปวัดวาอารามไหนแต่งชุดดำคร่ำเคร่งรีบเร่งไปวัดเหนือหรือวัดใต้ไม่บอกเลยอยู่เย่าเฝ้าเรือนหรือไลลานั่งถอนหญ้าอยู่เหงาเหงาเจ้าเด็กเอ๋ยจะจับจอบก็กลัวใจเพราะไม่เคยจึงสามเฉยนั่งถอนถกหญ้ารกลานเถาตูดหมูตูดหมาชื่อหน้าชังกลิ่นเหม็นเอาจริงจังดังชื่อขานผักเซียนผีกลัวผีหลอกออกอาการเสียงพลุงานศพดังสะดุ้งใจรุ่มร้อนถอนหญ้าไปเจ้าไลลาเสียงพลุบอกที่สาว่าวัดใต้นั่นเจ้าดอกแสนงามเจ้านามใดโผล่พ้นดินขึ้นมาได้ประหลาดดีทรงใบคล้ายใบบอนค้อนใบบัวรูปใบคล้ายหน้าบัวเสียได้นี่กาบกอห่อโคนดอกออกพองพีกรีบดอกสีแดงก่ำเข้มดำแกมธรรมชาติประหลาดเหลือช่างเกื้อก่อกลางกรีบล้อมห้อมห่อมีนอแหลมไลลาผริยิ้มพริ้มแย้มหน้าแช่มใจชื่นยื่นหน้าชิดดมพรรณเจ้าถึงพระผงะหงายรูปงามเด่นกลิ่นเหม็นร้ายวิปริตนามใดเล่าเจ้าดอกงามขอถามนิดคำตอบคืออุตภิษจิตพึงจำเป็นดอกไม้ที่หน้าตาดีนะคะสวยค่ะแต่เหม็นมากกลิ่นเหม็นเหมือนขี้เลยคุณขาอุจจระนั่นแหละหนาไลลาขำหัวรอคิดอยู่คนเดียว
เดี๋ยวทวนคำบีบจมูกพึมพำอยู่ลำพังพรานลมหวนทวนมาดังฟ้าเสกกลิ่นการเวกโชยมาดังฟ้าสั่งลุกรีบไปที่ซุ้มพุ่มใบบังขอดอกเดียวเชียวอย่าชังว่ารังแกสูดหอมพร้อมเหม็นเห็นแปลกควรจิตนำจำแนกให้แน่วแน่หอมชอบเหม็นชังฝังดวงแดปรุงแต่งแค่สังขารไม่อ่านใจมองดอกอุตภิษพินิจชมลองดมดูอีกทีจะดีไหมเหม็นหอมแตกต่างอยู่อย่างไรลองดมใหม่อีกครั้งตั้งใจดมถือว่าเป็นดอกไม้อาภัพนะคะมีแต่คนรังเกียจเพราะมันเหม็นดอกไม้ส่วนใหญ่ถ้าไม่หอมก็ไม่มีกลิ่นแต่ไอ้เจ้าดอกนี่เหม็นอย่างร้ายกาจคุณฟังเคยดมไหมคะหรือง่ายๆเคยเจอไหมหายากเหมือนกันนะคะแต่ว่าดอกทองกวาวอันนี้น่าจะมีโอกาสเห็นได้ง่ายกว่านะคะรูปร่างเหมือนดอกแคร์แต่ว่ามีสีส้มแป๊ดสวยงามค่ะแต่ก็เป็นดอกไม้อาภัพที่ว่าคนมักจะเอาชื่อดอกทองเนี่ยมาเป็นคำด่ากันมีที่มาอย่างไรก็ไม่รู้ล่ะก็น่าแปลกนะคะด่ากันว่าดอกทองทั้งที่คำว่าดอกทองนี่มันน่าจะหมายถึงดอกไม้ที่สูงค่านะประหลาดที่สุดเลยกับคำด่าของไทยนะคะจากอุตภิษมาที่ทองกวาวกันบ้างค่ะส้มแสดแผดสีสะพรั่งพราวทองเอ๋ยทองกวาวราวเพลิงจะพรึบในพรันที่ตูเมื่อวานบานครันที่บานข้ามวันลิ้วลอยทยอยร่วงรายที่โรยเมื่อวานวางวายซ้อนซบสวงทรายกายกองมองเห็นเป็นพรมข้างบนสีแสดแผดส้มข้างล่างสวยสมส้มแสดแผดกล้าพอกันที่บานข้ามคืนโรยพรันที่โรยข้ามวันถูกทับเท่าถมจมหายพื้นพรมพร่างพื้นพราวพรายกรบสิ้นผืนทรายเกยก่ายเกลื่อนศพซบสมเรไรไลลารื่นรมนั่งพื้นเพลินชมนุ่มพรมแสดผ่องทองกวาวหมายเห็นภาพเลยนะคะว่าถ้าเราอยู่ใต้ต้นทองกวาวที่กำลังออกดอกสะพรั่งเป็นสีส้มที่มันเรียกว่าอารามไปทั้งต้นนะคะแล้วดอกที่ร่วงๆก็เหมือนกับนั่งอยู่บนพรมสีส้มนะสวยนะแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นสักเท่าไหร่ในเมืองผิวพันเจ้าพลอยเรืองพราวเนื้อกายสกาวาวและราวทองแสดแผดประกายข้ามคืนข้ามวันวางวายทับซ้อนสวงทรายแสดฉายเฉิดฉันอันตรธานข้างบนไม่มีดอกบานที่ร่วงเต็มลานไม่นานแห้งเหี่ยวเชียวชมไม่มีสีแสดแผดส้มไม่มีผืนพรมไม่มีร่มเงาเจ้าเคยเรไรไลลาเดินเลยไม่เอื้อนไม่เอ่ยเฉยเมยไม่มองทองกวาวดอกคูณสะพรั่งเหลืองเรืองพราวไลลาตาวาวเรไรจ้ำอ้าวตามไปใต้ร่มรื่นรมเรืองไรไลลาอัมภัยเรไรผุดผ่องลำยองงามเรไรจอมแก่นแงนหน้าไลลาแงนมองร้องถามว่าดอกดื่นจะอยู่ดีไปกี่ยามลมวูบไหวใจหวามนักสามเชยเป็นบทที่ไพเราะแล้วก็ให้ภาพที่สวยงามนะคะถ้าเรานึกภาพตามจากใต้ร่มทองกวาวไปพายเรือกันค่ะกับบทที่ชื่อว่าต้นน้ำไม่เคยเห็นน้ำไหนใสอย่างนี้
คลองน้ำมีเหมือนไม่มีวารีไหลหยิบก้อนหินกลมเกลี้ยงเหวี่ยงลงไปเสียงจ๋อมจึงแจ้งใจว่าใสจริงปลาเล็กปลาน้อยก็หวอยโดดแล้วชักฝูงว่ายโลดไปลอยนิ่งดังปลาตายลอยตัวไม่ไหวติงน้ำวิ่งเจ้านิ่งทานแล้วพร่านทวนน้ำจ๋าไหลหลากมาจากไหนถามป่าถามไปก็ใจป่วนถามฟ้าฟ้าใสไรเมฆมวลถามลมลมก็หวนมากวนใจเมื่อเจ้างามถามภูเขาดังเร้าเร่งให้เจ้าปีนไปดูเองจะดีไหมถามที่มาไม่ตอบมาไม่ว่าอะไรถามที่ไปได้ไหมเล่าเจ้าประคุณไหลร่านผ่านป่าไปหาเมืองเจ้าอย่าเคืองตอบได้ไหมชะไหนคุณไลลาแลน้ำใสทรายละมุนคิดถึงคลองที่เธอคุ้นขุ่นข้นคล้ำน้ำในเมืองนะคะก็มีแต่น้ำสีดำถึงไม่ดำก็ไม่ใสละค่ะแค่ไม่ดำไม่เน่าก็บุญแล้วนะคะสำหรับน้ำในเมืองต้นใสปลายเศร้าเน่าครุ้งสายน้ำกลางใจกรุงเหลือกลืนกล้ำกระสอกซ่านพร่านเกลียวเชี่ยวระกำโสโครกคร่ำคลื่นครั่งฝั่งฟูมฟายคุ้นเคยใจไลลามานานปีวันนี้เจ้าหน้ามนอยู่ต้นสายปล่อยเท้าแช่น้ำเล่นเห็นสบายแลผืนทรายละมุนขาวดูพราวตาที่มาที่ไปใครเห็นเล่าเพียงเห็นเจ้าขณะการไหลผ่านหน้าเรไรเอ็นไหลอิงพิงไลลาผู้น้องร้องวายว่าปลาตอดเท้าบทนี้ชื่อว่าพริเช้าภาพประกอบบทนี้น่ารักมากนะคะเสียดายมองไม่เห็น เป็นรูปต้นไม้ใหญ่แล้วก็เรียไรไรลาเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างบนผ่าวผากตากแล้งแห้งโหยลมอึงตะบึงโบยโอดโอยออดแอดแผดเผาแผดผิวหอนพักผ่อนเพลาวันแล้ววันเล่ารุมเร้าอ่อนล้าราแรงรุ่งริ่งกิ่งหักห้อยแห้งร่อแร่ร่องแร่งก้องแก้งกลืนกล้ำกรำเกรียมดุ่มด้อมท่อมท่องย่องเยี่ยมโอเรไรเรียมไลลามาเตรียมใจตรงไม้เอ่ยเคยชื่นเคยชมเคยรื่นเริงรมใต้ร่มเงาสล้างกลางดอนเคยนั่งเอ็นอิงพิงอ้อนผ่านพบหลบร้อนเป่าแผดแดดผ่อนจึงจรลายืนต้นเปล่าตรงตรึงตรากลางเนินริมนายืนท้าแดดลมนมนานผ่านฝนผ่านฝันวันวานผ่านหนาวร้าวรานผ่านแล้งลำเค็นเข็นใจแดดแกล้งแล้งโบยทิ้งใบทั้งรู้เรไรมิวายหวาดหวังกังวลทิ้งใบเพื่อรักษาตนทรหดอดทนคอยฝนแรกโรยโปรยปลายหลังสงกรานต์ดนฝนทวายผ่านเครียดผ่อนคลายรอดตายแล้วเจ้าจวนเจียนลำต้นตรงเปล่าเกลากลมเรไรหักน้ำคมมาขูดเขียนไลลาขูดย้ำรอยค่อยจานเจียนเนื้อเนียนยังเขียวฉ่ำมีน้ำในพริ้วลมระริกซ่านปลายก้านเรียวตุ่มเขียวๆผุดพร่างกระจ่างใสผ่านคืนอาบน้ำค้างจงวางใจพรุ่งเช้าจะผลิใบวิไลงามบทนี้
อาจจะฟังดูยากสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าภาษางดงามมากและขณะเดียวกันกับภาพสะท้อนของธรรมชาติก็เป็นภาพสะท้อนของชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะธรรมชาติมีฤดูกาลต้นไม้ก็เติบโตแล้วก็ปรับตัวไปตามฤดูบางครั้งก็ต้องทิ้งใบเพื่อรักษาชีวิตรอดแล้วก็คอยฝนชีวิตคนบางครั้งก็เป็นเช่นนั้นนะคะบางครั้งเราก็อาจจะต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อรักษาตัวให้รอดรักษาใจให้รอดแล้วก็รอคอยโอกาสใหม่ๆธรรมชาติของคนแล้วก็ธรรมชาติของต้นไม้ธรรมชาติของสรรพสิ่งบางทีก็ไม่ต่างกันนะคะอาจจะแตกต่างกันที่รายละเอียดเท่านั้นเองไปบทนี้เลยค่ะฝากศิลาเมล็ดน้อยรู้ว่าฟ้ารับรู้แม้มวลหมู่เมฆเมินลอยเหินห่างแล้งฝันวันประทกอกร้าวร้างคร่ำครวญคอยน้ำค้างในค่ำคืนท่ามกลางไฟฟอนร้อนประอุโชนคุปทุระทึกในดึกดื่นผ่านโชคเชี่ยวเขี้ยวกรรมกี่กล้ำกลืนวิปโยคโศกสะอื้นมายาวนานชำแรกแทรกซอกซุกกายซ่อนรุ่มเร้าเร่าร้อนทุรนร่านผ่านวันคืนทดท้อทรมานแกร่งกล้านกล้าวกล้าฟ้ารับรู้เหยียดอย่างฝังรากแม้ยากเย็นคับแค้นขุกเข็นลำเข็นสู้พร้อมจะผลิยอดอ่อนสลอนชูดำรงอยู่ทนงตนคอยฝนรินเร้นหลืบเมล็ดเอ๋ยเจ้าเงยงอกยื่นชูคู่ใบออกจากซอกหินเขียวใสสวยพราวราวจะบินลานหินร้อนรุ่มระเริงไอเดินผ่านลานศิลาริมผาตั้งแดดคลั่งอกผาผวาไหวสูงตระงานกร้านแกร่งไม่แล้งไรไม้น้อยใหญ่ชำแรกรากฝากชีวาร่วงกระดอนตะลอนไปไม่ถึงดินเมล็ดเจ้าฝากชีวินกับหินผาแลหลืบร่องเรไรและไลลาภาวนาให้เจ้ารอดเจริญเถินปิดท้ายกันที่บทนี้นะคะกับบทที่ชื่อว่าภูษาราตรีค่ะเรไรเก็บสิ่งไรไว้ในกล่องไลลาลองแง้มดูจะรู้ได้กล่องเจ้าแท้จริงมีสิ่งใดเบาวิวดังร้างไรเหมือนไม่มีตื่นนอนก่อนอรุณจะเรืองไรเจ้าเก็บบางสิ่งไว้ในกล่องนี้นี่คือภูษาแห่งราตรีชุดหรูอยู่ในนี้นะไลลาเรไรพักพริ้มยิ้มย่องนั่งยองๆกล่องวางไว้วางขานั่งนิ่งแน่วแน่ภาวนาอย่าตกใจแสงจ้านะอาพรรีดปริงเรไรเร้าโมโหรีเทพธิดาราตรีจะรำร่อนเมื่อตะวันอำลาฟ้าง่วงนอนเปิดกล่องตอนสิ้นแสงแล้วแต่งตัวเปิดตอนนี้ไม่ได้เรไรบอกไลลาไม่เชื่อหรอกอย่ามามั่วถ้ามีจริงจงเปิดมาสิอย่ากลัวสองพี่น้องยิ้มหัวยั่วเย้ากันชุดราตรีมีแน่แต่อย่าเปิดเหลือเชื่อแต่เชื่อเถิดเจ้าจอมขวัญเห็นด้วยตาเท่านั้นหรือคือสำคัญปิดกล่องไว้อย่างนั้นเถิดคนดีห้องสมุดหลังไม้โดยรัศมีมณีนินและจิตรินเมฆเหลืองเอาละ
ค่ะมาฟังกันต่อนะคะในช่วงที่2ของเรไรไลลาตอนที่5นะคะอย่าลืมนะคะฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับแนวใหม่ของห้องสมุดหลังใหม่นั่นก็คือการนำหนังสือบทกวีมาอ่านให้ฟังบ้างเปลี่ยนบรรยากาศนะคะให้ความคิดเห็นกันมาได้ค่ะติชมกันมาได้เสนอแนะมาได้ที่ Facebook รัศมีมณีนินนะคะเอาละมาฟังเรื่องของสองสาวกันต่อเลยนะคะคนอ่านยิ่งอ่านก็ยิ่งสนุกนะเนี่ยรู้สึกอินแล้วก็เหมือนกับเห็นเด็กผู้หญิง2คนนะคะเรไรกับไลลาเนี่ยมาโลดแล่นอยู่ข้างหน้าเห็นสองสาวเขาเดินเที่ยวไปตามที่ต่างๆเห็นเขาหยอกล้อกันเห็นเขาอาจจะมีเถียงกันบ้างนะคะอาจจะมีงอนกันบ้างเห็นความสุขเห็นการเรียนรู้แล้วก็เห็นภาพของต้นไม้ใบหญ้าสายน้ำบรรยากาศของชนบทที่สงบเงียบแล้วก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวาชีวิตชีวาที่เด็กผู้หญิงในเมืองอย่างไลลาเห็นเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่น่าสนใจและก็น่าเรียนรู้อย่างดอกจำปีจำปาเด็กบ้านนอกคุ้นนะคะหลายคนก็คงจะเคยสอยแต่ว่าเด็กในเมืองก็จะเห็นจำปีจำปาอยู่บนช่ออุบะของพวงมาลัยแค่นั้นเองถ้าพร้อมแล้วไปฟังบทนี้กันเลยค่ะกับบทที่ชื่อว่าจำปีจำปาค่ะจำปีจำปีเดือนอย่าลืมเลือนณจำปีจำปาจำพาทีอย่าลืมคำณจำปาเรไรยิ้มยินดีผูกจำปีให้ไลลาไลลาแสนปรีดาผูกจำปาให้เรไรผูกไว้ที่ปลายผมไลลาก้มจำปีไกวเกลี่ยแก้มเห็นแวมไวแก้มใสๆในตาวาวเรไรเหลียวชำเลืองจำปาเรืองเหลืองนวลพราวเหลือกเลตาเขขาวสาวสายหน้าจำปาหวือวาดเวียงจำปาไหวไกวผ่านหน้าปลายตาปรือแววใสใจแสนซื่อแก้มแย้มอิ่มยิ้มแสนงามจำปีดกดีดอกจำปาออกดอกดกตามขาวเหลืองเลืองอารามงามผุดผ่องทั้งสองสีเรไรเคียงไลลาเหมือนจำปาเคียงจำปีเวลาดังวารีไหลรินหลังแต่ฝั่งคงเวลาดำเนินไปหัวใจแน่วในจำนงฝั่งรักจักดำรงโอบสายทานการเวลาเรไรยิ้มยินดีหอมจำปีเจ้าไลลาไลลาแสนปรีดาหอมจำปาเจ้าเรไรชอบบทสุดท้ายนี้จังเลยนะคะที่บ้านคุณผู้ฟังเคยปลูกต้นจำปีจำปาไว้ไหมคะสมัยเด็กๆที่บ้านที่ฉันจะมีต้นจำปีอยู่ที่หน้าบ้านทุกๆเช้านะคะก็จะออกไปสอยจำปีแล้วก็เอาผมเนี่ยมาพันไว้ตรงรอยต่อระหว่างขั้วดอกแล้วก็ดอกนะคะมันจะมีร่องของมันอยู่เอามาพันไว้กับผมแล้วผมของเราก็จะมีดอกจำปีเนี่ยห้อยติดอยู่ด้วยไปไหนก็ห้อยไปด้วยกันก็จะหอมชื่นใจนะคะแล้วก็มีความสุขมากเวลาที่สอยจำปีตอนเช้าๆจำได้ว่าก็จะสอยกับพ่อจะชอบสอยจำปีมากบางวันที่สอยได้เยอะก็จะเอาไปขายที่ตลาดนะคะโดยที่เอาใบจำปีนั่นแหละค่ะเอามาทำเป็นกระทงเล็กๆแล้วก็
เอาดอกจำปีเนี่ยใส่เป็นกระทงหนึ่งก็50ตังค์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะขายได้สัก 4-5 บาทก็รู้สึกสนุกแล้ว บางทีก็เอาไปฝากร้านค้าขายได้ก็พอเป็นค่าขนมดีใจนี่คือจำปีในความทรงจำนะคะเด็กต่างจังหวัดหลายๆคนก็น่าจะมีความทรงจำกับต้นจำปีหรือว่าจำปาเอาละค่ะบทต่อไปนะคะชื่อว่าเพื่อนหายค่ะทิ้งดิ่งจากกิ่งกลางลงสู่ล่างทาราไหลผาดโผนทะโมนไพรลงท่าใครก็ท่ามันต่างคิดประดิษฐ์ท่าหลากลีลาดูน่าขันผลาดแผลงแข่งประชันขั้นวิจิตพิสดารแข่งกันกระโดดน้ำนะคะทุกคนจะมีท่าเป็นของตัวเองอันนี้ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของเด็กต่างจังหวัดแล้วค่ะไม่ได้ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำในแม่น้ำว่ายน้ำในลำคลองนะคะบ้างยืนตัวตรงนิ่งดิ่งลงมาท่าทหารวันทยาวุฒาการน้ำแตกซ่านกระเซ็นสายบ้างบ้าโดดท่านั่งกอดเข่าดังนั่งสบายตูมตามน้ำกระจายท่าเดิมยังนั่งในน้ำบางคิดวิตฐานท่าตีลังกาท่ากายกรรมม้วนหน้าม้วนหลังทำเกลียวสว่านแหวกแปลกลีลาบางกล้าบางตาขาวบางพุ่งหลาวลงทาราทะลึ่งบ้างก้างแขนขาว่ายอากาศแก้มขาดกลัวบางบีบจมูกนิ่งนั่งบนกิ่งยิ่งอกรัวพรันเพื่อนขย่มยั่วกลัวกึ่งกล้าละล้าละลังคร่อมกิ่งยิ่งหนักโน้มเพื่อนเหยียบโถมอีกโถถังขย่มเขย่าเอาจริงจังหงายหลังร่วงสู่ห้วงทานแผ่ลาท่าไม่งามเสียงตูมตามน้ำแตกบานเสียงสวนร่วนสรานแม่กลางใหญ่ไกวลมกราวกระโดดจากต้นกลางนะคะซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่อึดใจใครอึดเก่งเดี๋ยวโผล่เองมาไหว้อ้าวอึดใจใครอึดยาวเท่าเพื่อนอึดอึดอัดใจเกริกก้องกลายเงียบกริบตาปริบปริบบนกิ่งใหญ่กลางนิ่งไม่ติงไหวเพื่อนเราใหญ่ไม่โผล่มาเวรกรรมระยำร้ายเพื่อนจมหายไปต่อหน้าทรมานผ่านเวลาสนธยาที่วาเลือนไงเล่าเจ้าทะโมนเล่นผาดโผนจนเสียเพื่อนเดินเศร้ากลับเย่าเรือนหน้าเจือนจ้อยหงอยผิดลิงครานั้นเจ้าเรไรและไลลาเลาะเลียบสายทารามาอ้อยอิ่งพบเพื่อนทะโมนไพรดีใจจริงอ๋อเจ้าโดนเพื่อนทิ้งอยู่ริมทานผมลู่หูหัวตัวยังเปียกร้องเจี๊ยกหน้าอิ่มยิ้มหวานปีนต้นไม้โดดน้ำอยู่น้ำนานไม่กลับบ้านเสียทีเล่าเจ้าทะโมนอากาศร้อนๆการได้ลงเล่นน้ำเป็นกิจกรรมที่สุดโปรดปรานของเด็กบ้านนอกนะคะขณะเดียวกันสถิติเด็กจมน้ำตายก็เป็นสถิติที่สูงมากถือเป็นอันดับหนึ่งในการเสียชีวิตของเด็กๆในบ้านเรานะคะแต่การฝึกว่ายน้ำเอาไว้ก็ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าถ้าว่ายน้ำไม่เป็นก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ใครว่ายน้ำไม่เป็นนี่เดินทางไม่มีความสุขละค่ะเด็กต่างจังหวัดส่วนใหญ่นะคะก็มักจะมีทักษะการว่ายน้ำติดมาเพราะว่าเล่นน้ำกันมาแต่เล็กแต่น้อยเด็กกรุงเทพก็อาจจะเป็นถ้าเกิดพ่อแม่ส่งเสริมให้เล่นกีฬาว่ายน้ำ
แต่การว่ายน้ำก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะขณะเดียวกันก็น่ากลัวถ้าเกิดว่าเด็กๆ เขาจะไปว่ายน้ำหรือว่าไปเล่นน้ำกันตามลำพังถ้าไม่อยู่ในหูในตาของผู้ใหญ่ก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าเด็กๆ เดี๋ยวนี้จมน้ำตายกันเยอะนะคะสถิติค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่ในแต่ละปีบทต่อไปชื่อว่าไม่เข้าใจลมพร่ำคราค่ำคืนคราวดาวค่อยคมวาวและสวายเรืองราวมณีรายบึงกว้างแลพร่างพราวพรายผงหญ้าชุมชายลมรื่นประบายปลายเปรียวกันซาบกันเชิงเริงเรียวระเนนร่ายปลายเปรียวพรมพร่างพรูเพรียวรำพันไม้ใหญ่เหยียดกิ่งเกรงกร้านกระยางเกาะได้สมสืบเสาะได้เหมาะที่มั่นเวียนว่อนวาดวงร่ายลงเรียงกันงดงามเงียบงันร่ายระบำริมบึงมองจากหน้าต่างและพลางรำพึงดาวามงามซึ้งระยิบยวนอวนประอองตะคุ่มพุ่มพรึกชวนตรึกใจตรองไลลานิ่งมองเรไรเพิ่งมาแขนอ่อนเรไรโอบไหลไลลาภาพงามเบื้องหน้าพุ่มนกขาวนวลบึงหญ้าป่าใหญ่ห่างไกลใครกวนอาบไอดาวอวนมิ่งไม้ให้นอนเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าพึ่งพาพักผ่อนลมพร่ำอวยพรให้หลับฝันดีเปรี้ยงเปรี้ยงเสียงปืนแตกตื่นโกลาหลระสำระสายสับสนร้องร่านซ่านหนีไล่ลากุมอกตระหนกฤดีเรไรว่านี่ภาพที่คุ้นเคยกึกก้องกัมปนาทดังกราดเกรี้ยวตื่นกลัวชั่วประเดี๋ยวเจ้านกเอ๋ยแตกตื่นเตลิดไปไม่ไกลเลยเรไรพร่ำเอ่ยว่าดูเอาชุลมุนวุ่นวายวกว่ายว่อนทยอยร่อนฟ้อนวงลงที่เก่าคือที่เหมาะเกาะกิ่งนิ่งนอนเนาไลลาดูตาเจ้าไม่เข้าใจบทนี้ชื่อว่ากักขังนะคะต่อกันไปเลยค่ะใครถูกกักขังดึกดื่นประดุกดิ้นดุกดิกน้ำครุกคลิกเจ้าครุกครักถูกกักขังมิดชิดแม่ปิดฝากะละมังลูกนอนฟังวังเวงวุ่นวายใจเปาะแปะเปาะแปะเซาะแซะพร่ำฝนโปรยร่ำรำพันพาวันไหวกบเขียดร้องเรียกอยู่ร่ำไรว่าน้ำหลากล้นไหลละลานมาที่ขุกเข็นครุกครักไปปรักโคนก็โผล่โผนชื่นมื่นกันรื่นร่าดึกแล้วเรไรยังลืมตาไลลารือสนิทนิทรารมสาวน้อยนอนไม่หลับกระสับกระส่ายพลิกซ้ายพลิกขวาในผ้าห่มเหลือบแลไลลาเจ้าตาคมลูกตากลมยังกริ้งเกลือกใต้เปลือกตารู้ว่าไลลายังไม่หลับจึงกุมจับมือน้อยๆไว้แน่นหนาฟ้าแลบแปรแล้วคำรามก็ตามมาสถานร่างต่างผวาฟ้าคำรนเสียงหน้าต่างบานหนึ่งดังปึงปังตุบตุบดังใกล้ไกลลูกไม้หล่นอึดอัดเหลือใจในกมลข้องขุ่นวุ่นวนในผวังมือยังจับมือไว้ไม่ยอมปล่อยตายังลอยคว้างอยู่ดูโถถังจิตสะทกอกสะท้อนเจ้านอนฟังครุกครักถูกกักขังไปทั้งคืนและแล้วนะคะช่วงเวลาแห่งความสุขของสองสาวก็
็เริ่มจะหมดลงวันหนึ่งก็มีจดหมายจากแม่ของไลลาค่ะกับบทที่ชื่อว่าจดหมายจากแม่แม้ว่าจ่าหน้าถึงตายายแต่หน้าซองจดหมายลายมือแม่แค่ชำเลืองไลลาไม่กล้าแลหมดเวลาแล้วแน่ๆรู้แก่ใจแม่คงนัดวันมารับลูกกลับแล้วใจแป้วใช่ตีตนไปก่อนไข้ร้อนๆหนาวๆ อยู่ข้างในไลลาจูงเรไรลงเรือนพันผุดผาดหาดทรายชายตะลิ่งต่างคนต่างแน่นิ่งไปแล้วนั่นจนเศร้าเจ้านั่งหลังพิงกันจดหมายฉบับนั้นพาพรั่นพรึงนานทีบุรุษไปรษณีย์มาและแล้ววันลาก็มาถึงหลังอิงเกลือกหัวแนบคิดคำนึงขณะหนึ่งลมวูบมาจูบนวลลมปลิวปลอยผมเผ้าเจ้าไลลาไปปรกหน้าเรไรก็ใจป่วนหัวใจไลลาก็เรรวนเมื่อลมหวนกลิ่นหอมพยอมไพรไลลาถึงคราจากก็ต้องจรจะอุทธรดีกาหาได้ไหมโฉมตรูเจ้าไม่รู้เลยหรือเรไรตั้งแต่เสียงมอเตอร์ไซค์คำรามมาแล้วนั่นนายหนุ่มไปรษณีย์ถามว่าคนชื่อนี้มีไหมนาหวั่นไหวกระไรเล่าเจ้าไลลายุหมาถ้ากัดได้ให้กัดเลยหนุ่มไปรษณีย์หนีร่านลนลานกลัวแถมยางรถยังรั่วอีกโถเอ๋ยไลลาสมน้ำหน้าใครเจ้าไม่เคยวันนี้เอ่ยออกมาได้แปลกใจจริงนั่งเงียบนิ่งงันตะวันคล้อยเลื่อนลาเมฆลอยอ้อยอิงไม่เปลี่ยนท่านั่งยังหลังอิงต่างไม่ไหวติงเหมือนพิงตายพรบค่ำสองเจ้าจึงกลับถึงเรือนตะวันเลื่อนดวงลับดับหายเร่เลี่ยงหลบหน้าตายายเร้นกายเข้าห้องทั้งสองคนเรไรเต็มใจรับช่วยพับผ้ากลั้นไม่ไหวไลลาน้ำตาหล่นไม่อยากกลับกรุงไกรใจพิกลร้อนรนระทึกซ่านสถานสวงร่วงโรยเร็วแท้เจ้าแคนาทองกวาวเข้าเดือนห้าก็ลาร่วงดอกคูนพลมพริ้วก็ลิ้วควงดอกดวงร่วงรายกระจายดินปีหน้ามาใหม่จะได้เห็นเจ้าเป็นไม้งามประจำถิ่นฟ้าระงมลมบนให้ยนยินเสียงลมรินอกดินร้าวใช่ข่าวร้ายยอมแล้วไลลาถึงคราจากหยุดร้องไห้แล้วแต่หากยังใจหายได้ยินไหมไลลาเสียงตายายเรียกหลานมาอ่านจดหมายให้ฟังทีกับบทสุดท้ายนะคะพี่ไรลาค่ะมือจับมือถือไว้ไม่ยอมปล่อยตาลอยเลี่ยงเร่มองเวหาอยากดูใจแล้วเจ้าใหญ่ไม่สบตาอยู่ต่อหน้าแล้วกระไรไม่พูดกันเอ่ยลาแล้วทำไมมือยังยื้อยุดเหมือนว่าฉุดแล้วผลักใสฉะไหนนั่นเรไรปล่อยมือที่ถือพลันมือร่วงตกอกสั่นหนอไลลาวิววูบหวามใจใหญ่จึงยิ้มแก้มอิ่มเน้นนูนเสียเต็มหน้าหน่วยน้ำใสทอแสงในแอ่งตาดูท่าจะเอ่อท้นล้นขอบคันขนตางอนยาวจึงพราวหยาดพร่างดังเพชรผุดผาดแวววาดขวัญจะสร้างเรื่องว่าเคืองตาไม่ว่ากันหรือจะหันหน้าหนีมีเวลาหากเหลือกล้ำกลืนเกินจะเดินหนีไปเดี๋ยวนี้ก็เชิญได้ใครจะว่าดีกว่าใจ
ลอยไปก็ลอยมาดีกว่าตาเร่หลบไม่สบกันหงายหน้าแงนแค้นข่มอารมณ์ข้องแล้วก้มมองพื้นแค้นอารมณ์ขันสุขทุกข์สุขงอมขึ้นพร้อมครันแย้มยิ้มพรันผริสะพรั่งทั้งน้ำตาถึงเวลาไลลาต้องลาแล้วเรไรเพื่อนแก้วเจ้าก้มหน้าคนจะไปใจหมองแงนมองฟ้าเลี้ยงน้ำตาไว้เต็มเบ้าเศร้าพอกันครั้นเรไรเงยหน้าไลลาก้มคมสวนคมพอรู้สึกก็นึกขันจึงหัวรอดต่อกระซิกระริกพลันช่วงเวลาสั้นๆที่สบตาแล้วบ่ายเบียงเลี่ยงเร่เรไรหันใจสั่นสิ้นเรี่ยวแรงทั้งแข้งขาเรไรถอยพรากจากมาไม่รอให้ไลลาลาจากตนลำฝุ่นฟุ้งระบายกระจายจางเรไรยืนเคว้งคว้างกลางถนนมองเมฆเคลื่อนเลื่อนคล้อยลอยลมบนพอก้มหน้าน้ำตาหล่นแล้วคนดีแล้วทั้งคู่ก็ต้องจากกันไปตามเส้นทางชีวิตของตัวเองนะคะไลลาก็กลับบ้านเมืองกรุงหมดเวลาค่ะเรไรก็อยู่บ้านป่าเหมือนเดิมจนกว่าจะถึงเวลาปิดเทอมแล้วทั้งคู่ก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเรื่องเล่ารับปิดเทอมเรื่องเล่าจากบทกวีเรไรไลลางานเขียนของกวีซีไรศักดิ์สิริมีสมสืบค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามด้วยใจระทึกสวัสดีค่ะห้องสมุดหลังไมค์โดยรัศมีมณีนินและจิตรินเมฆเหลือง